เดี๋ยวตาเราตัวก่อนที่ปุยโอเคกันยังครับตอนนี้พวกอยู่เดินหลังบ้านของบางแดงครับต่างหน่วยงานของจังหวัดดูก็จงแมคโครมาบอกว่าต้นไม้ต้นย่อยอย่างปลาจุลังกาลื่นลงไม่ได้เลยกันจะจุดแมคโครมาลงของต่างจังหวัดด้วยเลยนี่คุณปุ้ยนี่มาหลายคนเลยมากันหลายคนให้กำลังใจเยอะๆจังก็โจ้ยืนจังก็โจ้สวัสดีครับโจนี่เป็นเรื่องใจหัวหน้าไฟของอบจครับผมกันไล่หน่วยงานครับมาช่วยเลือกกันที่บ้านบางแดงต่างจังหวัดเขาจ้องรถมาแมคโครพี่ก้าวนุ๊กพี่คุยมาได้พี่ปุ้มกันสวัสดีครับเมียอบตเมียอบตการลงไปตอนนึงแล้วครับอย่างตอนก่อนบังแดงการนักหล่อตอนใหญ่โตบาดบนลังกาดูจะก้องไปไหนดูลังกาโอ้เม็ดระเดระนาดกลับมากันไล่หน่วยงานเละตั้งกวยกว่าตั้งเม็ดโกตั้งจ้าละพันเละมากันช่วยกันหล่อตอนใหญ่บาดลังกาเลยกับตีบมันตีผมเลี้ยงไว้เละต้องเอาเม็ดโกมายกไม่งั้นมือจำเพื่อลงต้นใหญ่โตบางต้นงักบันงักกลางรถเกลียวครับรถเกลียวครับรถเกลียวต่างจังหวัดก็ส่งแมคโครมาครับบางแดงไม่ได้เร็วแล้วบางแดงตู้เร็วได้ลงเวทได้มั่งอบตมั่งไล่หน่วยงานอบตรบตกกายุครับถ้ามีโอกาสเลือกล้าวลงล้าวด้วยวะถ้าเปิดเลือกก็ได้นะลงล้าวไม่ได้ครับมันนักเลยก็จุกจำไปเลยไม่พื้นแต่กิ่งเล็กทีหน้ากูดูนี่ต้องทราบตอนนี้กูวิ่งเลยว่าชื่อกูเอ๋กูลูกว่าพูดไม่เลยเด้อว่านี่เขาเป็นไอ้ที่ว่าตีแดงกับร้อยแบบนั้นในต่างลังเลวลังกาย่ำแล้วมันแดงนักว่าเพื่อนครับบาดลังกาเลยต่างจังหวัดกับก็ต้องไม่โกกันมาบางแดงผมนึกว่าไปไหนนึกว่าไปไหนเนี่ยเจ้าก็มานกับวันนั้นลมพัดแต่ตับใจลงแล้วล่ะไม่ตัวอยู่เลย
ผมก็ต้องวิ่งก่อนเลยครับ จังหวัดก็มาช่วย ต่างจังหวัดก็มาช่วยแล้ว โจโจฮู้ โจโจฮู้โจโจฮู้ ฝ่ายไทยกันนำกองโจโจฮู้ เออ โจโจได้มาเยี่ยมเยือนแล้ว จะบอกว่าคุณโจโจฮู้แล้วครับเบอร์ พูดมากมาก ตาโจโจฮู้ได้นำทีมงานมา ดูแลกันตัวตึงเดือดร้อนจริงๆเดี๋ยวนี้ เดือดร้อนจริง เราเหลือเครื่องมือทำเพื่อลุง ๆโรงพยาบาลก็สร้างไม่ตันได้อยู่ ป้าแม่วิ่งเหรอวะรักแม่วิ่งเนี่ย เดี๋ยวอะไรเล่นรัดโดนกันตัวหน้ากับมืออันไหนใจหน่วยงานเลยครับมือคุณจ้ามาช่วยกันเดี๋ยววิ่งคนใหญ่ไม่เยอะอยู่ยางเซ็ตไม่ตันได้อยู่ได้นอนนักกี่คืนได้ไม่รู้ฮะ แม่ติ๊กแม่ เอ้า ทำไป โอ้ตีทุกดินไปอีกก็เลยกันทุกประทุกดินไปเลย ก็ทุกทีโจ อ่า โอ้นี่โจ้ ผู้ใหญ่เจ้าของบ้านยืนเรียงหน้ากันอยู่ดิ ไม่กู้ครับ ไปเลยเว้ยผมก็คุยใกล้แล้วเตียนได้แล้วจดนึงปักแดงเดินล้างโดนตึงหน่วยงานจังหวัดมาช่วยกันนำทีมโดยเจ้าเจ้าอู้ครับช่วยเลือกกันได้เลยแค่นี้ก่อนครับคอยทำงานลาวกินปุ๊บนะ